오케이, 먼저 인사드리겠습니다. ครับสวัสดีครับ ขอแนะนำตัวก่อนนะครับ 둘, 셋, 위! 서비카, 웨이카. 서비카. I'm 샤오준. How are you? 서비카, 퉁퉁카. 서비카, 봉양양카. 서비카, 봉랜드니까. สวัสดีครับผมเป็นครับ 여러분 오랜만이에요. ก็ไม่ได้เจอกันนานนะครับ 우리를 보고 싶었어요? คิดถึงพวกเราไหมครับ 큰 소리로 한번 대답해주세요. ขอเสียงกรี๊ดหน่อยได้ไหมครับ คิดถึงพวกเราไหมครับคิดถึงพวกเราไหมครับ Thank you. 你想我们吗？ 맞아요. 저희는 솔직히 어제 한국에서 왔잖아요. 지금 온도 차이가 너무 세가지고 아직 적응이 안 돼요. พวกเราเดินทางมาจากประเทศเกาหลีใช่ไหมครับ ตอนนี้ไม่ค่อยชินกับอากาศที่อุ่นในประเทศไทยเลยนะครับ 너무 춥지 않아? ไม่หนาวหรือไม่หนาวเกินไปหรอครับ 제가 봤을 때 태국 AC 진짜 잘 돼 있는 것 같아요. ผมว่าแอร์คอนดิชเนอร์ในประเทศไทยอะค่ะ ดีมากเลยอะค่ะ 땡바. เห็นว่าโอเค 맞다. 형, 우리보다 조금 더 일찍 왔잖아요. พี่เต็นครับมาถึงก่อนพวกผมใช่ไหมครับ ใช่ครับ ก็เหมือนไม่ใช่แค่คิดถึงแฟนคิดถึงก่อนอยู่เลยมาก่อนอยู่แล้ว 무대 잘 봤어요. ก็ได้ดูเวทีได้ดีมากเลยนะครับ 그럼 오늘 다 같이 사나할까요? หรือพวกเราร้องสแตนเดอร์กันทุกคนดีไหมครับ ข้างหน้า 오케이, next time. 그러면 이제 우리도 산책 시작해야 되죠? เดี๋ยวเราเริ่มสโลว์เช็คกันดีไหมครับ 네. 그러면 첫 번째 노래 뭐예요? อยากฟังเพลงแรกเป็นเพลงอะไรครับ 빅뱅스컵. ทุกคนรู้เนื้อเพลงของ Big Bang ป่ะครับกูก็ไม่มั่นใจเลยนะ โอเคคาซาอันเดียว 가사 안 돼요? 우리 열심히 부를게요. พวกเราจะตั้งใจร้องกันนะครับ 그러면 이따가 리허설 할 때도 이따가 분 공연 할 때도 같이 불러주세요. ที่จะนี่ช่วยร้องเพลงด้วยกันนะครับ 네, 그러면 우리 좀 시작해볼까요? ค่ะเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีไหมครับ วันนี้เป็นเนื้อเพลงภาษาเกาหลีนะครับ 네, let's go.